ก็มากมายอยู่กับธรรมะไปกับธรรมะมาก็มากหลายแต่ได้ฟังธรรมะอยู่กับธรรมะไปกับธรรมะหรือไม่หรืออยู่กับใครไปกับใครฟังเสียงใครฟังเสียงอะไรเวลาที่เราอยู่กับธรรมได้ฟังธรรมได้ไปได้มากับธรรมนั้นเป็นยังไงบรรลุธรรมมากน้อยแค่ไหนหรือยังไม่รู้อะไรเลยยังไปกับคนโน้นยังอยู่กับที่โน่นที่นี่ยังมีเราไปยังมีเรามาอยู่เวลาฟังธรรมฟังยังไงจะได้ฟังธรรมผู้ฟังเป็นใครฟังจากเสียงอะไรก็มีแต่เขาแต่เราเป็นคนฟังมีแต่เขาเป็นคนพูดเราเป็นผู้ปฏิบัติเราเป็นผู้ไม่ปฏิบัติเข้าใจไหมเนี่ยคำพูดเหล่านี้ฟังเสียงทุกเสียงเป็นเสียงเดียวฟังเสียงเดียวรู้หมดทุกเสียงเป็นยังไงดูรูปทุกรูปเท่ากับรูปเดียวอย่างนี้เข้าใจมากแต่ก็รวมทั้งหมดก็เป็นหนึ่งเดียวอย่างนี้เห็นคนทุกคนเป็นคนคนเดียวคำว่าคนคนเดียวก็คือไม่มีสิ่งใดที่จะต้องไปแยกแยะว่าเป็นอะไรอะไรดังที่เราเคยรู้เคยเข้าใจมาฉะนั้นมันก็มีแต่เราทำเราไม่ทำเรารู้เราไม่รู้อันนั้นน่าฟังอันนี้ไม่น่าฟังอันนี้น่าดูไม่น่าดูมากมายเหลือเกินถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไหมพวกเรามองกายตนเองกับกายทุกกายเนี่ยหนึ่งเดียวไหมนี่ถ้าดูธรรมต้องดูอย่างนี้ถ้ามีมากมายอย่างที่เราเคยรู้แสดงว่ารู้ไม่จริงฟังเสียงทุกเสียงเป็นเสียงเดียวหรือฟังเสียงทุกเสียงแตกต่างกันมากมายต้องมากมายบุคคลที่ยังไม่เป็นเอโกธัมโมจิตไม่เป็นหนึ่งเดียวรู้ไม่ใช่รู้หนึ่งเดียวรู้รูปรู้นามรู้ธาตุรู้ขันธ์ก็ยังไม่จบยังมีสิ่งที่จะต้องรู้อยู่จริงๆความรู้ถ้าเรารู้จริงๆในคำสอนพระพุทธเจ้ามันไม่มีอะไรที่ควรรู้ด้วยนะไม่มีอะไรที่ไม่ควรรู้ด้วย
เพราะควรและไม่ควรมันขึ้นอยู่กับเราไปให้ความสำคัญและไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะมันจึงมีความสำคัญและไม่สำคัญถ้าเป็นธรรมะเราจะให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญมันก็ยังเป็นธรรมอยู่ไม่ใช่หรือถ้าไม่จะต้องการหรือไม่ต้องการอยากหรือไม่อยากถ้าอยากหรือไม่อยากก็แสดงว่าเอโกธัมโมทำทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวอย่างเกิดขึ้นไม่ได้โลกทั้งโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลกไหนก็ตามขึ้นชื่อว่ารูปโลกนามโลกเอามาใส่ตะกร้าใบเดียวกันรวมเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละเคยได้ฟังไหมคำสอนพระพุทธเจ้าว่าธรรมะกรรมมือเดียวธรรมะกรรมมือเดียวเป็นยังไงทำไมเราจึงมีหลายกรรมเหลือเกินกรรมโน่นกรรมนี่กรรมนี่กรรมโน่นเยอะแยะแต่จริงๆมีเพียงกรรมมือเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าท่านแยกแยะธรรมะจากกรรมมือเดียวไปจน84,000 พระธรรมขันธ์84,000 พระธรรมขันธ์ธรรมขันธ์หนึ่งไม่รู้มีเท่าไหร่แต่รวมแล้วก็กรรมมือเดียวเท่านั้นเองปัญญาที่จะรู้ธรรมะแค่กรรมมือเดียวเห็นทุกเห็นเป็นหนึ่งเดียวได้ยินทุกเสียงเป็นหนึ่งเดียวอย่างนี้เป็นต้นเห็นสัตว์ทั้งหลายที่มีรูปก็เป็นหนึ่งเดียวคือรูปหนึ่งเท่านั้นเองนามหนึ่งรูปหนึ่งถ้าเวทนาก็เป็นหนึ่งสัญญาก็เป็นหนึ่งสังขารก็เป็นหนึ่งวิญญาณก็หนึ่งเดียวแต่พวกเรานะวิญญาณมัน108,000 ประการโลกก็มากมายเหลือเกินจนนับไม่ถ้วนสิ่งที่ปรากฏทางตามากเหลือเกินทางหูเสียงก็มากเหลือเกินมันเป็นใบไม้กำมือเดียวไม่ได้มัวจะไปนับใบไม้อยู่เต็มป่าเต็มเขามันก็ไม่ไหวเท่านั้นแหละดียังไงชั่วยังไงพูดคนโน้นเป็นยังไงรูปร่างอย่างนั้นยังไงโอ้เยอะแยะพูดยังไงทำยังไงคิดยังไงมากมายเหลือเกินแล้วเมื่อไหร่จะเป็นกรรมมือเดียวจะเป็นเอโกธัมโมกันอยู่ก็หลายอยู่ไปก็หลายไปฟังก็หลายเรื่องหลายราวดูก็หลายรูปใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่จะเป็นเอโกธัมโมกันสักทีรวมธรรมะทั้งหมดมาเป็นรูปหนึ่งนามหนึ่งเท่านั้นดูแล้วก็อยากจะมีมากด้วยนะหนึ่งไม่พอใช่ไหมอยากจะได้มากอยากจะมีมากอยากได้รูปได้เสียงมีอะไรเยอะแยะเอารูปนี้มาเอารูปนั้นมาเอาเสียงนั้นมาเอาเสียงนี้มาวันหนึ่งไม่รู้มีแต่เสียงมีแต่รูปเต็มตาเต็มหูอยู่ถ้ารูปหนึ่งเสียงหนึ่งไม่มากนะพอไปมองเข้าไปในใจเขาตนเองไม่รู้กี่รูปไม่รู้กี่เสียงไม่รู้กี่รสกี่กลิ่นไม่รู้กี่สัมผัสใช่ไหมเต็มไหมมากมายเหลือเกินจนคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าอะไรเป็นอะไรงวยงงสงสัยอะไรสุขอะไรทุกข์อะไรคืออะไรมีแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นจริงอย่างนี้ไหมเพราะยังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวรูปทุกรูปเป็นหนึ่งเดียวเสียงทุกเสียงเป็นหนึ่งเดียวรวมแล้วรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหนึ่งเดียวเท่านั้นจิตรู้ก็รู้หนึ่งเดียว
แต่มองเข้าไปที่จิตรู้อะไรบ้างซึ่งมันไม่ตรงต่อจิตที่รู้หนึ่งจริงๆรูปหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งวิญญาณหนึ่งเท่านั้นเองมันน้อยไปไหมแค่ห้าเนี่ยมันน้อยไปไหมหรือมันมากไปพระพุทธเจ้าท่านแยกออกไปมีขันธ์ห้าแต่แยกมีรูปขันธ์หนึ่งมีนามขันธ์หนึ่งมีแต่รูปกับนามสองอย่างแล้วรูปนามถ้าสองหรือหนึ่งเนี่ยมีมากหรือไม่น้อยน้อยใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยความเป็นมีรูปอะไรเยอะแยะนามอะไรเยอะแยะมันไม่ใช่หนึ่งนะผู้ที่เข้าใจธรรมะผู้ที่เข้าใจในกายในจิตจริงๆจะรู้ไม่มากหรอกรู้แค่หนึ่งเท่านั้นเอโกธัมโมเท่านั้นแหละอดีตไม่ต้องรู้ก็ได้อนาคตไม่ต้องรู้ก็ได้ปัจจุบันสำคัญที่สุดแค่นี้ก็พอแต่ปัจจุบันของเราเนี่ยยังไม่ได้อยู่นะไม่อยู่อดีตบ้างอนาคตบ้างอย่างโน้นอย่างนี้แม้แต่จุดปัจจุบันตาเห็นมันก็มีมากมายถ้าหากยังไม่เป็นหนึ่งจนกว่าที่จะเห็นเป็นปัจจุบันแต่ละหนึ่งแล้วเกิดดับพร้อมกับความรู้ที่เข้าใจในสิ่งที่ปรากฏหนึ่งจริงๆด้วยนะเรามองไปในสังเกตดูเห็นไม่ได้เห็นรูปเยอะนะเห็นรูปหนึ่งเท่านั้นนะแต่พอจดพอจำพอนึกพอคิดทั้งสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตาขนาดนี้ก็ยังมีผ่านเข้ามาพร้อมกับการเห็นด้วยนามธรรมเห็นแล้วคิดเห็นแล้วจดเห็นแล้วจำความคิดความจดความจำไม่ใช่การเห็นด้วยมากมายเหลือเกินเห็นอย่าไปวิตกวิจารณ์เห็นอย่าไปเห็นเป็นอย่างอื่นให้เห็นเป็นเห็นอย่างนี้จนกว่าเห็นเป็นเห็นทุกเห็นเป็นหนึ่งเดียวเราจะเอาลมปัญญาเพื่อรู้เห็นตรงต่อสภาวะของธรรมะที่เป็นหนึ่งเดียวหรือใบไม้กำมือเดียวได้ยังไงโลกทั้งโลกนี่ม้วนเสียกลับมาหนึ่งเดียวคือรูปพระธรรมและนามธรรมเท่านั้นเองมีไหมนอกเหนือจากนี้ไปโลกอุบัติขึ้นมาเนี่ยนอกเหนือจากรูปธรรมนามธรรมนะมีไหมสัตว์ชั้นต่ำทุกขติภูมิก็มีรูปมีนามชั้นกลางมนุษย์เทวดาพรหมที่มีรูปก็มีรูปมีนามพรหมที่ไม่มีรูปอรูปพรหมก็ยังมีนามที่ประปารูปปราศจากนามไม่มีเพราะการเกิดขึ้นก็รูปธรรมนามธรรมเท่านั้นแหละโลกนี้จึงกระจัดกระจายกันมากมายเอาลองดูรูปทุกรูปเป็นรูปหนึ่งเดียวหรือหลายรูปจดจำก็หลายจดจำไม่ใช่จำหนึ่งเดียวสุขไม่ใช่สุขหนึ่งเดียวทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์หนึ่งเดียวแต่สุขมากสุขเพราะรูปเพราะเสียงเพราะกลิ่นเพราะรสเพราะจดเพราะจำเพราะคิดเพราะนึกนะและนอกจากนั้นแต่ละรูปก็มากมายที่ต้องการและไม่ต้องการจำก็จำมากมายทั้งต้องการและไม่ต้องการคิดสังขารก็มากมายทั้งต้องการและไม่ต้องการวิญญาณที่เข้าไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นและทั้งจดทั้งจำทั้งโศกทั้งทุกข์ทั้งคิดทั้งนึกก็มากมายแล้วเมื่อไหร่จะเป็นเอโกธัมโมกันนาทีจะจบเมื่อไหร่เรียนต่อหรือเรียนตัดเรียนให้หมดหรือเรียนให้มีศึกษาธรรมะเพื่อให้หมดหรือมันให้มีมากให้ได้ให้เสียหรือไม่ให้ได้ไม่ให้เสียวางกายวางใจหรือยึดถือกายยึดถือใจต้องมีต้องเป็นไม่มีไม่เป็น
ต้องมีต้องเป็นมีเป็นก็ไม่ใช่ต้องการส่วนไหนไม่ต้องการสิ่งไหนในรูปธรรมนามธรรมหรือหมดความต้องการไม่เยื่อใยไม่อะไรใหญ่ดีไม่อะไรใหญ่ชั่วในรูปธรรมนามธรรมวางกายวางใจแต่ละหนึ่งละหนึ่งที่เกิดดับเกิดดับจนไม่มีพันธะผูกพันใดๆกับรูปธรรมนามธรรมอยู่ก็ไม่ใช่ไปก็ไม่ใช่ดีชั่วก็ไม่ใช่รูปธรรมนามธรรมที่มีอยู่ก็ไม่ใช่จนกว่าจะเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งแต่ละหนึ่งก็อนิจจังทุกขังอนัตตามากมายมหาศาลก็อนิจจังทุกขังอนัตตามากก็อนิจจังทุกขังอนัตตาน้อยหนึ่งก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นอย่างนี้ควรแล้วหรือที่เราจะไปยินดียินร้ายควรแล้วหรือที่เราจะต้องไปยึดถือว่าเป็นกายเราหรือเป็นจิตเราเป็นรูปเราเป็นนามเราเป็นของใครทั้งหมดของใครก็อนิจจังของใครก็อนิจจังทุกขังอนัตตาของเราเราก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันต่างกันตรงไหนทำไมจึงมีมากมายเหลือเกินพูดเรื่องถึงเรื่องลูกก็ไม่รู้จะเอามาบอกลักษณะสันฐานสีสันบรรณะยังไงมากมายเหลือเกินแต่ก็ไม่เคยจบความสุขแล้วแต่จะอธิบายปันสุขเพราะอะไรต่างกันยังไงมากมายเหลือเกินทุกข์ก็เหมือนกันจดจำก็เหมือนกันคิดนึกก็เหมือนกันมากมายเหลือเกินจนไม่รู้จำอะไรกันมากมายสุขทุกข์เพราะอะไรมากมายคิดนึกเพราะอะไรมากมายแล้วเมื่อไหร่จะจบกันสักทีหมดอยากหมดทุกข์นะหมดมีหมดทุกข์หมดได้หมดเสียหมดทุกข์ไม่ใช่มีมากแล้วก็มีความสุขหรือมีความทุกข์นะมีไม่มีก็ขึ้นอยู่กับจะสุขหรือจะทุกข์เท่านั้นนะถ้าหมดก็คือทั้งสุขและทุกข์ก็ไม่มีแต่ความสงบบ้างเปล่าจากความหมายจากความมีความเป็นไม่มีไม่เป็นแล้วเรามามัวเกาอะไรกันอยู่เกาในรูปอะไรเกาในนามอะไรกันอยู่ตื่นขึ้นมาเกาตรงไหนบ้างยิ่งคันก็ยิ่งเกาใช่ไหมชอบก็คันก็เกาไม่ชอบก็เกาใช่ไหมเกาทางไหนบ้างแล้วมันเป็นยังไงแผลไม่เบิกบานหมดแล้วหรือเล็บตัดหรือเปล่ามีแต่เกามีแต่เกาเหมือนกับคนที่คันจำเนื้อจำตัวเวลานอนหลับไปไม่รู้ตัวเลยแต่ก็คันตื่นขึ้นมาเป็นแผลก็มีขณะที่ตัวเองนอนหลับไปไม่รู้สึกตัวก็เกาไปเกาไปเกาไปเคยมีไหมบางทีคันที่ขาจะไปเกาที่ตูดเพราะนอนหลับไปไม่รู้ตัวมันคันอยู่ที่ขาไม่รู้สึกตัวก็ไปเกาที่ตูดจนเป็นแผลเวอะหวะหมดเลยมันก็ไม่หายคันสักทีเพราะเกาไม่ถูกที่แล้วเราตื่นขึ้นมาไปเกาที่ตรงไหนบ้างเคยเกาถูกที่คันหรือเปล่าถ้าเกาไม่ถูกที่คันมันไม่หายนะสมมุติว่าตาของเราเห็นรูป
มันไม่น่าพอใจแต่ไปเกาอยู่ที่ตาที่รูปใช่ไหมแล้วมันจะหายไหมมันต้องไปเกาที่ไหนล่ะเกาที่ใจแล้วอะไรทำให้ใจนะมันคันเราต้องไปดูอีกนะไม่ใช่ใจคันนะสิ่งที่ทำให้คันมันมีอยู่บางทีก็เป็นมดบางทีก็เป็นละอองฝุ่นที่ทำให้เกิดระแคะระคายทางผิวหนังบางทีก็เกิดจากน้ำที่มีเชื้อที่ทำให้ร่างกายมันคันแต่ความคันไม่ใช่ที่ร่างกายความคันไม่ใช่ที่น้ำไม่ใช่ที่ละอองหรือไม่ใช่ที่ฝุ่นไม่ใช่ที่ขนบุ้งแต่มันอยู่ที่ใจไปคันอยู่ที่หัวไปเกาอยู่ที่หัวมันไม่หายหรอกต้องเกาอยู่ที่ใจเกาไม่ถูกที่คันกลายเป็นแผลเวอะหวะหมดพวกเราตั้งแต่เกิดจนตายแผลก็ยังไม่หายสุดท้ายก็ไปเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเพราะเกาแผลแห่งสัตว์เดรัจฉานและเปรตมันฝังไว้ที่ใจเป็นมนุษย์ก็เป็นแผลของมนุษย์เป็นเทวดาก็เป็นแผลของเทวดามันยังไม่ได้หายคันนอกจากพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะพ้นจากการคันไม่ต้องมาเกาอีกนี่พวกเราเกาไม่รู้เท่าไหร่แล้วจะมาเกาอีกนะเนี่ยมันคันปากมันคันหูมันอยากว่าวมันอยากฟังถ้าเสียงมาเนี่ยไม่น่าฟังมันก็อยากจะฟังใช่ไหมมันคันหูแต่ไม่ใช่คันหูนะมันคันใจเราไปเกาอยู่ที่หูเอารูปมาเอาเสียงมาสนองทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นสุดท้ายก็ไปเก็บไว้ให้ใจมันคันเมื่อใจคันแต่ไปเกาอยู่ที่หูที่ตาใช่ไหมเกาไม่ถูกที่คันตั้งแต่เกิดจนตายมันจะหายคันไหมคำสอนพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ใจถ้ามันคันที่กายไม่ใช่กายคันแต่ใจมันคันถ้ามันปวดที่กายใจไม่ได้ปวดไม่ใช่เพราะมีใจจึงปวดที่กายมีกายเฉยๆจะปวดได้ที่ไหนงั้นคนตายเอาไปเผาเอามีดไปฟันทำไมจึงไม่ร้องโอดโอยครวญครางถ้าไม่ใช่ใจเป็นผู้พาปวดแล้วเราทำไมจึงไปใส่กายมากกว่าใส่ใจการปฏิบัติธรรมมีใจเป็นใหญ่หรือมีกายเป็นใหญ่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีร่างกายเป็นใหญ่อาหารการกินเป็นใหญ่หรือมีใจเป็นใหญ่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือดีชั่วอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือนรกเปรตสุรกายมนุษย์เทวดาอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือพระอรหันต์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือทำไมถึงจัดการรูปเสียงกลิ่นรสยากเหลือเกินเพราะไม่ไปจัดการที่ใจเข้าไปในห้องนี่ก็โลกลุงลังนั่งก็ไม่เป็นสุขเดินไปก็เกะกะก็เป็นมัวจัดแต่ห้องให้มันสะอาดตัดเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าวันละ3-4 ครั้งแต่ไม่เคยซักใจสักทีไม่เคยกวาดใจสักทีก็รกลุงรังเหมือนเดิมใช่ไหมเดินไปตรงนี้ก็เกะกะฟังเสียงนั้นก็เกะกะดูรูปก็เกะกะเกะกะทั้งชอบทั้งชังนั่นนะยินดียินร้ายเกะกะไปหมดเลยแต่ไม่เคยจัดระเบียบของใจไม่เคยทำความสะอาดใจเพราะยังเจาะไม่ถึงใจสติปัญญายังไม่เจาะถึงใจเจาะถึงแต่กายจึงไปโทษแต่กายกายสุขกายทุกข์กายร้อนกายหนาวกายเจ็บกายปวดหูปวดตาปวดแข้งปวดขาทุกข์เพราะไม่มีทรัพย์ทุกข์เพราะลูกว่ายากสอนยากทุกข์เพราะไม่มีบ้านเรือนทุกข์เพราะไม่มีรถขี่ไปจัดการแต่กายไม่เคยจัดการใจ
ถ้าไม่จริงสังเกตดูดีๆก็แล้วกันพวกเราหลงกายมาตั้งนานไม่เคยหลงใจแต่หลงกายไม่เคยหลงใจคำว่าไม่เคยหลงใจก็คือเราไม่เคยรู้ว่าใจมันหลงถ้าไม่ดีก็คนนั้นล่ะทำให้ไม่ดีเสียงนั้นล่ะไม่เพราะไม่เข้าหูไม่สบายใจเพราะรูปเพราะเสียงทั้งนั้นแต่เวลาสบายแล้วไม่สบายกลับบอกว่าไม่สบายหูไม่สบายตาแต่ไปลงอยู่ที่ใจตาดูไม่สบายใจหูฟังไม่สบายใจแต่ไปแก้ที่ตาหูไม่เคยแก้ที่ใจตรงที่ไม่สบายหรือสบายเกาไม่ถูกที่คันสักทีแล้วมันจะหายได้ยังไงฉะนั้นตาดูเห็นเข้าใจหรือหลงเข้าใจเก็บความรู้หรือเก็บความหลงไปไว้ที่ใจถ้าเก็บความหลงไปไว้ก็เกาลงไปเกาที่ตาที่หูที่จมูกเกาที่รูปเสียงกลิ่นรสก็ไม่ไปเกาที่ใจและไม่หายคันสักทีสุขมาก็เกาทุกมาก็เกาเพราะเกาไม่ถูกที่คันพระพุทธเจ้าท่านให้สาวกทั้งหลายได้เกาถูกที่คันเวลาตาดูหูฟังน้อมเข้ามาดูใจนะจริงไหมเวลาหูฟังเสียงน้อมเข้ามาที่ใจไม่ใช่น้อมเข้าไปที่เสียงที่รูปใช่ไหมแล้วทำไมถึงพูดไม่เข้าใจกันสักทีคนนั้นทำไมถึงขวางหูขวางตาเหลือเกินนะทั้งที่จริงแล้วตาเขาไม่ขวางหูเขาไม่ขวางหรอกแต่เพราะเข้าใจในตาหูผิดเธอบอกขวางหูขวางตาแต่ที่จริงขวางใจเวลาที่อยากจะรู้ว่าตาขวางหูขวางหรืออะไรขวางน้อมเข้ามาดูใจอยู่ดิเห็นชอบหรือไม่ชอบเฉยหรือไม่เฉยใครเป็นคนชอบใครเป็นคนชังใครเป็นคนเฉยตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจปฏิบัติยังไงปฏิบัติธรรมจะเอาวิมานแมนแดนสวรรค์ที่ไหนมาสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นจุดท้ายก็มาอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือนรกก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่หรือแล้วจะไปเอาวิมานอยู่ที่ไหนนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจจะไปออกจากนรกเปรตอสุรกายที่ไหนนอกจากออกจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจทำไมจึงยากกันนักหนานิสัยของการไปควานหาวิมานนรกอยู่นอกกายนอกใจตัวเองมันมีมากเพราะคนชอบมากจึงตกนรกเป็นเปรตมากทำไมไม่ชอบหนึ่งเห็นหนึ่งเข้าใจหนึ่งได้ยินหนึ่งเข้าใจหนึ่งรู้หนึ่งเห็นหนึ่งเข้าใจหนึ่งอย่างนี้ไม่พอเลยมากเพื่อจะไปลงนรกเป็นเปรตกับน้อยเพื่อจะไปสู่นิพพานดับเอโกธัมโมดับเอกคตาจิตลงไปสู่ความเป็นผู้สิ้นความเป็นรูปเป็นนามหมดการเวียนว่ายตายเกิดไม่ดีเลยโอปัญญิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจบ่เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้าไปใส่รูปใส่เสียงแม้มันน่าชังมันน่าเกลียดคนนั้นก็พูดไม่เข้าหูคนนั้นก็ทำไม่ถูกตาขวางหูขวางตาเพราะไม่เคยโอปัญญิโกเข้ามาดูใจเกาลงไปเกาที่รูปที่เสียงสุดท้ายก็เป็นแผลเวอะหวะไปหมดแผลแห่งความยินดีแผลแห่งความเวลาเต็มไปหมดแล้วโง่หรือฉลาดพวกเรามีครูมีอาจารย์บรมครูสุดยอดระดับเอกบุรุษของโลกแล้วทำไมเรายังโง่อยู่เกาไม่ถูกที่คันสักทีมืออยู่ที่ไหนใจมันอยู่ที่ไหนจะไปถึงเกาไม่ถูกที่คันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหรือ
มันคันอยู่ที่หลังแต่ไปเกาอยู่ที่ขาไม่มีความรู้สึกหรือว่าตัวเองเกาถูกผิดที่คันเกาไม่ถูกที่คันยังไม่รู้เลยหรือถ้าเกาถูกที่คันจะต้องรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนต้องดับที่นั้นสุขเกิดขึ้นที่ไหนต้องรู้สุขอยู่ที่นั้นไม่ใช่ว่าทุกข์อยู่ตรงนี้จะไปตรงโน้นให้มันหมดทุกข์ดังที่เราทำกันอยู่คนนี้พูดไม่เข้าใจกันจะไปพูดกับคนโน้นนี่คือเก่าไม่ถูกที่คันเวลานั่งอยู่ไม่สบายฉันไม่อยากนั่งฉันจะไปนอนนี่เก่าไม่ถูกที่คันอาหารตรงนี้กินแล้วไม่ถูกปากไม่อร่อยฉันจะไปหาอาหารที่ดีๆมากินให้ถูกปากปรุงแต่งรสหลายนี่ก็เก่าไม่ถูกที่คันเกาลงไปนะลิ้นมันเบิกบะมันยังก็ไม่หายพอไปเกาอยู่ที่ลิ้นอาหารมันอร่อยอยู่ที่ลิ้นหรือถ้าไม่มีจิตมันจะอร่อยไหมเนี่ยลิ้นเนี่ยความทุกข์มันเกิดที่จิตความสุขมันก็เกิดที่จิตมิหนำซ้ำสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นเพราะเห็นผิดเมื่อกระทบสัมผัสเท่านั้นเองอย่าว่าตั้งแต่ความสุขเกิดขึ้นที่จิตเพราะเห็นถูกความทุกข์เกิดขึ้นที่จิตเพราะเห็นผิดหรือเห็นถูกแม้แต่เห็นถูกหรือเห็นผิดมันก็ไม่ใช่ใจแต่ถ้าเห็นถูกที่ผิดถูกผิดความทุกข์ความสุขไม่เกิดขึ้นที่ใจด้วยใครบอกว่าความสุขความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจนั่นเป็นเพียงไปตู่เอาใจมาพูดออกมาเป็นสมมุติเท่านั้นเองแต่แท้ที่จริงสุขทุกข์ไม่มีอยู่ที่ใจด้วยอย่าว่าตั้งแต่สุขทุกข์มันอยู่ที่ตาหูจมูกได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสมาแล้วทำให้เกิดความสุขถ้าน่าพอใจถ้าสิ่งที่ไม่น่าพอใจก็มีความทุกข์อย่าว่าตั้งแต่นั้นแม้แต่ใจก็ยังไม่มีสุขไม่มีทุกข์ด้วยเรากล่าวตู่พุทธพจน์พระพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิงแกกลับหาว่าตัวเองได้เข้าใจนะทำไมฉันจะไม่รู้ฉันจะไม่เห็นรู้อยู่แก่ใจเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้หรอกแกมาว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นไหมยังมีความโง่ออกมาว่าตัวฉันนั่นแหละเป็นผู้รู้ฉันจะมีอยู่ที่ไหนเห็นไหมตัวกูตัวสูงมีมาจากไหนถ้าไม่เห็นผิดเราจะมีตัวกูตัวสูงไหมตัวเราตัวเขาจะมีไหมไม่มีเพราะนั้นใจที่มันไม่มีอะไรเนี่ยเราไม่เคยเห็นหรอกก็เห็นได้แต่ใจมีแต่มีก็ไปมีเพราะสิ่งที่ต่อตายเข้ามาทางตาทางหูเท่านั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าต่อตายนะเห็นปุ๊บชอบแล้วชังทันทีได้ยินเสียงปุ๊บชอบแล้วชังทันทีแต่ไม่รู้ว่าอะไรชอบอะไรชังมีหนำซ้ำเมื่อไม่รู้ก็ยังไปบอกว่าใจนั่นแหละชอบและชังหนักเข้าไปอีกสุดท้ายก็ไปจับผิดตัวคนหนึ่งเป็นคนขโมยไปจับอีกคนหนึ่งมาฆ่าโจรผู้กระทำผิดกับรอยนวลเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เพราะไปจับแต่โจรที่ผิดเห็นไหมจับที่ผิดจับโจรผิดไปจับใครล่ะไปจับใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจสุขก็อยู่ที่ใจก็ไปมอบให้ใจเวลาที่จะไปทำลายไป
สรรเสริญไปเนินทาก็ไปเนินทาและสรรเสริญที่ใจผิดทั้งดุลเลยอย่าผิดตัวตั้งแต่ภายนอกเกาไม่ถูกที่คันตั้งแต่ภายนอกแล้วยังไปเกาที่ใจไปเกาทำไมที่ใจทำไมไม่ไปเกาตรงที่มันคันอะไรทำให้คันทำไมไม่ทำคนไหนเคยเห็นหมามุ้ยไหมหมาตำแย่คนบางตำแย่กันมันถูเข้าเลยเนี่ยมันจะคันแต่ถ้าคันทางกายใจไม่คันเราไปรู้อะไรพาคันหมากตำแย่พาคันคันอยู่ที่ไหนคันอยู่ที่กายเห็นไหมความจริงตัวไหนเป็นคนคันใครคือรู้สึกใครเป็นผู้รู้สึกว่าคันมือของเรามีสองข้างสมมติมือเรามีสองข้างเอามีดมาตัดมือข้างนี้ตัดนิ้วมือนิ้วเดียวออกไปโอ้โหเจ็บปวดเหลือเกินเอามือฉันหายไปแล้วนิ้วนี่มันใช้งานไม่ได้มีความเสียใจวิตกวิจารณ์นิ้วชี้นะต่อไปมีบุรุษเอามีดมาตัดแขนข้างนี้ออกเลยนะไม่ใช่ตัดนิ้วมือตัดแขนออกไปตัดตรงนี้ตายแล้วที่นี่แขนฉันขาดเลยนิ้วก็ไม่มีระหว่างความรู้สึกอยู่กับนิ้วมือนิ้วเดียวก่อนที่ยังไม่ตัดแขนหายไปหมดตรงนี้แต่มาอยู่น้ำหนักมาอยู่ที่ตัดแขนขาดใช่ไหมตรงที่นิ้วมือตั้งแต่ก่อนนิ้วมือขาดนิ้วเดียวก็อะไรอาวรณ์มีความทุกข์เพราะนิ้วมือขาดนิ้วเดียวแต่พอมาตัดแขนปุ๊บความรู้สึกมาอยู่ที่แขนทันทีเลยตรงนี้หายไปย่อยเกาถูกที่คันไหมพวกเราชอบเพราะรูปหรือชอบเพราะเสียงเกลียดเพราะเสียงหรือเกลียดเพราะรูปหรือเกลียดเพราะอะไรดูให้ดีๆจิตดวงเดียวเท่านั้นที่ทำให้เกิดอะไรต่างๆมากมายแต่จิตดวงนี้มันมีสิ่งที่จะทำให้จิตนั้นเป็นไปต่างๆนานามากมายแต่ที่จริงจิตเดียวยังไม่มีอะไรเลยต่างหากบุคคลผู้ใดเข้าถึงสภาวะของจิตอย่างแท้จริงผู้นั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเข้าถึงสภาวะของจิตโดยความเป็นจิตโดยถ่ายเดียวผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงแต่ต้องโดยถ่ายเดียวเราต้องจิตหนึ่งเดียวนะไม่ใช่จิตหลายจิตนะจิต52ดวง89ดวง120ดวงที่เราว่าเนี่ยนะถ้าเป็นจิตหลายดวงหลายจิตหลายคิดหลายนึกนั้นไม่ใช่จิตหรอกเป็นอาการของจิตเป็นเจตสิกเท่านั้นไม่ใช่จิตไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นสังขารเป็นสัญญาเป็นเวทนาต่างหากสงสารใจเขาเป็นนักโทษที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดแต่ทำไมเขาจึงถูกด่าหน้าว่าเป็นคนเลวคนดีคนชั่วกันมากมายดีก็ไปอยู่ที่ใจชั่วก็ไปอยู่ที่ใจเห็นไหมสุดท้ายก็ตราหน้าทั้งดีทั้งชั่วทั้งสรรเสริญทั้งนินทาด้วยทั้งที่ขีดเขาไม่มีดีไม่มีชั่วอะไรเลยถ้าจะพูดแบบคนมีกิเลสนะน่าสงสารจิตเหลือเกินนายกไปฆ่านายขอไม่เคยไปจับไปทำลายไป
ษนายกเลยแต่ไปโทษนายคอดูสินายคอก็คือใจทั้งขึ้นทั้งลงดูสิทั้งดีทั้งชั่วมอบเวรคืนให้ทั้งหมดเพราะอะไรเป็นใหญ่อะไรเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจพอเวลาพระพุทธเจ้าท่านพูดออกมามโนบุพังขมาธรรมามโนเสธามโนทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเราก็จับไม่ได้สับจับออกไปกระเดือกสิพูดไม่ได้สับฟังไม่ได้สับจับออกไปกระเดือกก็เลยลงโทษว่าดีอยู่ที่ใจชั่วอยู่ที่ใจจะรู้ยังไงพระพุทธเจ้าอธิบายมากมายขนาดไหนหากปัญญาของบุคคลผู้ฟังแล้วก็เข้าทำนองที่ว่าฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดือกด้วยกันทั้งนั้นสุดท้ายก็ไปพูดกันว่าเล่นอะไรมันก็ดูที่ใจนั่นแหละแต่ไม่รู้ใจตัวเองสักทีดีมันก็อยู่ที่ใจชั่วก็อยู่ที่ใจก็พูดพร่อยๆไปงั้นแต่ใจจริงๆเป็นยังไงไม่รู้วันนี้หงุดหงิดรำคาญใจไม่ดีอย่ามากวนใจนะทำไมรู้จักใจทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมต้องไปกวนใจนะใครเป็นคนกวนนะทีนี้ถ้าหากอีกคนหนึ่งข้างเขาเป็นผู้ที่เข้าใจในใจจริงๆรู้จักใจจริงๆเขาจะไม่ใส่ใจนะไม่เอาใจไปใส่นะว่าก็ว่าไปคุยก็คุยไปฉันมาเอามาใส่ใจก็แล้วกันมีไหมอีกคนหนึ่งไม่ได้เอตโลไม่ได้หรอกมันกวนใจอีกคนหนึ่งใจไม่ได้กวนแต่เราไปกวนเขาต่างหากถ้าใจไม่กวนใจก็ยังสะอาดสว่างสงบอยู่นี่คือใจรักษาใจไว้อย่าให้ไปกวนและให้ใครก็ไปกวนใจอย่างนี้เคยพูดไหมพวกเราอันนี้ก็ไปลงใจดีก็ใจชั่วก็ใจเกิดแก่เก็บตายก็ใจถ้าใจจริงๆมันจะเกิดแก่เก็บตายที่ไหนใจจริงเข้าถึงพระพุทธใจบริสุทธิ์เข้าถึงพระธรรมใจน้อมปฏิบัติตามเข้าถึงพระอริยสงฆ์ใจไม่หลงเข้าสู่พระนิพพานจะเกิดที่ไหนล่ะที่เกิดไม่ใช่ใจแต่กิเลสต่างหากกิเลสมันพาไปเกิดไม่ใช่ใจดังนั้นเราอย่าไปลงโทษใจกันเลยสุดท้ายกิเลสมันก็ลอยนวลเต็มโลกเต็มสงสารเพราะไม่เคยฆ่ากิเลสแต่ไปฆ่าใจน่าสงสารไหมทำไมเราไม่สงสารใจเราไปสงสารกิเลสน่าสมเพชไหมกิเลสควรที่จะทำลายจะฆ่าไม่ใช่หรือแต่ทำไมไปฆ่าใจนอนก็บ่ได้กินก็บ่รับระบมไปทั้งหัวใจหลวงพ่อหัวใจกระเด็นวิววิวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเราไปฆ่าใจกิเลสทำไมไม่ไปฆ่าทำไมไปฆ่าใจมันจะไม่ระบมได้ยังไงกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเราไปฆ่าใจไม่ใช่หรือเจาะของมันให้มันถึงใจบ้างทีเป็นศิษย์ตถาคตเนี่ยอย่าเจาะตั้งแต่เนื้อหนังมันสังข้างนอกที่ผิวหนังเพียงบางๆเท่านั้นเก็บก็เก็บหลายสบายก็สบายหลายแต่ไม่เคยสบายใจพระนิพพานมันอยู่ไม่ไกลพระพุทธพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันไม่ได้อยู่ที่ใดมันอยู่ที่ใจที่สะอาดสว่างสงบเท่านั้นน่ายินดีไหมใจสะอาดน่ายินดีไหมใจสว่างน่ายินดีไหมใจสงบถ้าไม่ยินดีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะไปยินดีต่อเปรตต่อผีที่ไหนก็ไปและอย่ามาบ่นว่าใจของฉันทำไมมีความทุกข์เดี๋ยวควันจะตีหัวเอานะ
อยากจะให้ใจสะอาดสว่างสงบแต่ไปเอาใจไปทิ่มไปแทงไปวิ่งไปตามกิเลสตัณหาต่างหากระบมทมทุกข์มาก็มาบ่นอู้อี้ว่าใจเป็นผู้ไม่สบายไม่ได้จะคอนใส่หัวนะเป็นอันสั่นมันน่าเกลียดนะปฏิบัติทำต่อกิเลสตัณหาให้กิเลสตัณหาพาปฏิบัติทำไมไม่ให้พระพาปฏิบัติมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้นำหน้าให้กิเลสมันนำหน้าเวลาปฏิบัติแล้วก็บอกว่าปฏิบัติด้วยนะเอาพระพุทธเจ้าไปที่ไหนไม่รู้แต่ว่าพระพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเอาไปใส่พุทธังธัมมังเอาไปอยู่ที่ตาที่หูบ่บอกเอาไปที่จมูกที่ลิ้นที่กายบ่บอกบ่เคยไปที่ใจบ่เพิ่นบ่ไปอยู่ที่ตาที่หูเพิ่นบ่ไปอยู่หรอกพระพุทธอยู่ที่ใจสะอาดพระธรรมอยู่ที่ใจสว่างสงบพระอริยสงฆ์อยู่ที่ปฏิบัติตรงต่อใจที่สงบที่สะอาดสว่างเห็นไหมอย่าไปโทษใจพวกเขาขันมันขั้นอยู่หรือโอ้ถ้ามันขั้นแล้วก็ต้องก็เดียวนะผู้ใดเป็นผู้ขั้นเอาอีหยังไปใช้ใจมันจะขั้นขันบ่ขั้นอยู่ใจเห็นกายก็เห็นใจเห็นกายก็เห็นจิตเห็นความคิดเกิดปัญญามันเกิดปัญญาจากเสียบ่เฮาเนี่ยหรือจะไปเห็นหนึ่งเท่ากายเลยผู้นั้นก็เป็นตาสั่งผู้นี้ก็เป็นตาหักเสียงนี่ก็เป็นตาชอบเสียงนี่ก็เป็นตาสั่งซ้ำนั่นบอกเห็นบ่ความคิดเจ้าของเห็นบ่ใจเจ้าของอยู่กับใจแท้ๆนั้นบ่เห็นมึงรู้นี่คือความหลงอวิชชามันปกปิดหูปิดตาปิดใจทำให้สัตว์โลกทั้งหลายมืดบอดไม่รู้ศีลรู้ธรรมไม่รู้พุทธไปว่ากันแห่ไปเป็นหมู่พวกตาหูจมูกให้หลายๆให้ได้ลาภให้ได้ยศได้สรรเสริญเข้ามาให้มีความแก่ความเก็บความตายหลายๆไปบ่ฟังพระบ่ฟังเจ้าบ่ฟังใจอะไรเรียกร้องของใจเขาบ่เคยได้เรียกร้องอะไรข่อยบ่ต้องการนี่หยังดอกถ้าอาจจะว่างสงบก็พอแล้วล่ะนี่ความเรียกร้องของใจขันมีสิ่งใดขันใจสกปรกบ่มีดีกว่าเขาว่าจังซี่ถ้ามีแล้วใจบ่สูญเสียความสะอาดสว่างสงบมีหลายก็บ่สูญเสียมีเถิดรวยล้นฟ้าก็บ่เป็นหยังเพราะบ่เป็นหยังกูจักบ่เป็นหยังรวยก็บ่มีรวยพอใจบ่เป็นหยังนรกมีก็บ่เป็นหยังเพราะใจบ่ตกนรกเข้าใจบ่ภาษาบอกที่เอาให้แปลสำเร็จภาษาบาลีก็บ่ได้เอามาอ่านเอาภาษาลาวมาบอกภาษาไทยมาบอกจังสิยังบ่เข้าใจอยู่ที่นี่บอกปานนี้ก็ได้ติดต่อให้พระพุทธเจ้าองค์ใดมาบอกจังสิกระจัดกระจายออกไปจนจังสิถึงใจได้นี่พวกเราทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติธรรมจงเป็นผู้ที่ตรงต่อใจเห็นใจตัวเองเถอะวันเล็กละน้อยนี่บูชาใจของตนเองเคารพใจของตนเองเทิดทูนใจของตนเองเหนือสิ่งอื่นใดแต่ใจนั้นต้องเป็นใจนะอย่าเอากิเลสมาเป็นใจนะอย่าเอารูปเอาเสียงมาเป็นใจนะอย่าเอาลาภยศสรรเสริญนินทาความทุกข์อะไรต่างๆทางกายมาเป็นใจนะ
เราจะได้อยู่กับใจด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความมีพุทธธรรมสงฆ์เป็นในเรื่องของใจจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ตามลำดับที่เรามีใจเป็นที่ตั้งมีใจเป็นใหญ่พูดเหมือนกับย้ำว่ามีตัวตนในการพูดหลวงพ่อก็ได้เหมือนกับมีผู้พูดชัดเจนแต่เขาพูดไปก็สมมุติไปอย่างพูดในเบื้องต้นแล้วอยากมาฟังหลวงพ่อพูดหลวงพ่อไม่ได้พูดพวกเราก็ฟังแบบไม่ได้ฟังนี่เคยพูดอยู่บ่อยๆนะถ้าเรามีผู้พูดถ้าเรามีผู้พูดแล้วก็มีผู้ฟังมันก็จะเบื่อการฟังด้วยนะผู้พูดโอ้ยจะไปพูดอะไรหลายหรอกผู้ฟังเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเมื่อไหร่จะปล่อยไปสักทีนะหรือพูดไปพูดมาก็อวดว่าตัวเองก็รู้อีกย้ำว่าตัวเองมีผู้ฟังอีกอย่างนี้ไม่ใช่ฟังธรรมผู้พูดก็ต้องพูดธรรมไม่ใช่ไปพูดเราพูดแต่ธรรมะพูดเข้าใจไหมผู้ฟังก็ต้องธรรมะฟังเป็นเราที่ไหนฟังมีแต่รูปกับนามเท่านั้นทำหน้าที่เราที่ไหนเป็นของรูปและของนามอยู่ที่ไหนมันจึงกับว่างจากผู้ฟังฟังจึงจะเป็นธรรมผู้พูดจึงจะเป็นธรรมเมื่อผู้พูดเป็นธรรมผู้ฟังเป็นธรรมก็เป็นธรรมทั้งหมดพุทธธรรมสงฆ์ก็หายไปไหนทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้กับพระธรรมไม่ใช่เราทำไม่ใช่ผีทำไม่ใช่เปรตทำไม่ใช่มนุษย์ทำไม่ใช่เทวดาทำไม่ใช่พรหมทำแต่เป็นอริยธรรมเป็นอรหันตธรรมเป็นธรรมเข้าใจไหมนะลองพิจารณาก็ได้ถ้าหากเราอยู่โดยธรรมพูดโดยธรรมกินโดยธรรมคิดนึกโดยธรรมสุขทุกข์โดยธรรมจะมีอะไรไหมก็มีแต่ธรรมเท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีเราไหมมีเขาไหมทั้งหมดเป็นเอโกธัมโมไหมหรือคนนั้นไม่เป็นธรรมคนนี้เป็นธรรมอยู่ตรงนั้นเป็นธรรมอยู่ตรงนี้ไม่เป็นธรรมอย่างนั้นหรือถ้าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปธรรมนามเป็นธรรมแล้วมันจะไปแยกแยะเป็นอะไรอีกสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาไม่ใช่หรือเป็นอะไรเป็นธรรมเพราะนั้นรายละเอียดแยกย่อยมันไปจนหมดหลวงพ่อจึงพูดว่าถ้าจะให้มากมันมากเหลือเกินธรรมแต่ถ้าจะให้น้อยก็เป็นเอโกธัมโมรูปทุกรูปหนึ่งเดียวนามทุกนามหนึ่งเดียวแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาว่างเปล่าจากความหมายความเป็นตัวเราตัวเขาหมดไหมศูนย์ไหมว่างไหมนิพพานไหมหมดไหมหมดกรรมหมดเวรไหมวันนี้นะแค่นี้สมควรพอยุติ
เป็นอะไรให้มันเต็มอันนี้แชร์อย่างเต็มข้อมูลเยอะแยะต้องจัดข้อมูลออกสักทีนะลองโทรดูมันแชร์ยังแชร์สิแชร์ยัง ไม่รู้มันดับไป ได้ เนี่ยจอมันหายเนี่ยหลวงพ่อมันเหมือนประหยัดพลังงาน มันเป็นอย่างนี้เปิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยบอก จ้าเมื่อกี้มันดับไงหลวงพ่อแต่นี้เสร็จสิ้นแล้วล่ะ เสร็จหรือยัง วันนี้ แล้ วั วน ที่ ปิ สิ ด บ หรือยั เก้าง กดเสร็จสิ้นหรือยัง เสร็จสิ้นแล้วหลวงพ่อมันมีอยู่เนี่ย แต่ว่ามัน อ๋อมันได้อยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ได้แล้ว อันนี้ไม่รู้กดตัวไหนหลวงพ่อยังไม่ได้บันทึก พื้นที่ที่ใช้งานแล้ว32 กิกฟังก์ชันบางอย่างเพราะระบบจะใช้งานไม่ได้หลังจากประสิทธิภาพลดลงเพื่อให้ระบบทำงานได้เป็นปกติโปรดล้างเนื้อที่เก็บข้อมูลภายในโทรศัพท์